รงไหนครับตรงไหนแนวเนี้ยตั้งแต่ตรงนี้มาเนี่ยออกมาประมาณเมตร2 เมตรเนี่ยแล้วฝั่งทางกำอะไรมีป่ะถ้าเกิดตอนนั้นมันตีมันไม่มี3 ทางเลยไม่รู้ไงครับติดผ่าแล้วไง3 ทางเนี่ยไม่รู้เหมือนกันไงผมอยู่ข้างบนตายแล้วว่ะเอายังครับเอายังครับว่าแล้วตรงนี้แปลกๆเลยที่เลยครับที่แล้วเป็นอย่างเงี้ยโดนแล้วครับโดนแล้วครับเข้าต่อแล้วครับออกแล้วแล้วก็อย่างเงี้ยแปลกเป็นอย่างเงี้ยมันก็เป็นซะอย่างนี้ครับผมโทษพี่คอมหรือเปล่าครับไม่เป็นไรติดตัวเขาไม่กัดให้มันกัดเถอะโดนแล้วฮะโดนแล้วครับกระดกข้างๆโดนครับปลาหมออยู่ข้างจริงๆด้วยโดนอีกแล้วรุดไม่เต็มวิซ้ำ
โดนดีกว่า ริมเนี้ย ขอริมครับ เบียดขึ้นมาเลย ครับผม ใหญ่ด้วยดิ กัดทีนึงแล้วส่ง กัดแล้วส่ง กัดแล้วส่ง เปล่าหรอกไม่รู้ว่าปลาหรือเปล่าไงเลยหยุดทีนึงก่อน แล้วทีมันย้อน มาแต่ตัวครับกระชังอะไรไม่ได้มาเลย โอ้ ใจเย็นไอ้สอง ขออนุญาตนะครับ ตีฝาก็ได้ฝาว่างหน้าบ้านเลยครับ ออกยาวๆ ออกยาวไอ้สัส เฮ้ย เรียบร้อย ขันหักเลย ฝากปลาไว้ด้วย น้าตีเขาใส่อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวฝากไว้หน่อยปลาให้ตายกินเหมือนปลาเน่าเลยตกปุ๊บเลยเรียกลงไม่หลงพลาดเลยนะครับตีมาปุ๊บลากพัน
ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นตกเราแล้วนะ ก่อนเปิดกล้องนี้ผมได้ไปแล้ว3 ตัว พอได้ค่าเวลาได้อยู่ครับกูเราบอร์ดนี้จัดมากใช้เป็นปักมินนาวนะปักมินนาวประมาณ4 เซน 5 เซนเนี่ย เป็น SP แล้วก็1.6ด้วย หายไปแล้วอ่ะ โดนครับ ตัวที่4ฮะโอ้โห กินยังไงของมันเนี่ย โอ้ยนี่เป็นยึดไว้ละผมยิกหางเลยโดนอีกแล้วครับ เอ้ยหลุด แล้วตัวเดียวบ้านอะไรมันจะตกปูไป2 เมตรบอกนั้นเลยอะไรกันปูอะไรไม่ไหว โดนอีกแล้วนะฮะ เหยื่อพันกันอยู่ ไก่เอามาแก้ซะหน่อย ซัดซะงั้นอะ เกลืออะไรเปล่าป้าเทียมพอ นี่นะฮะ ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่าไอ้ก็ใช้ได้อยู่นะฮะ พอได้ทอดอยู่ เฮ้ย
แกว่งตีอย่าดุด้วย ทำไมมันโหดอย่างเงี้ย เรื่องวันนี้นะนำเป็นที่หนึ่งแน่นอนจำนวนตัวนะ ด้วยจำนวนตัวผมครองแชมป์แน่นอน ใช่ครับแล้วเดี๋ยวถ้าผมสู้ไม่ได้เดี๋ยวผมเดินผ่านหนูตัดลูกคอกนั่นจำนวนตัวไงตัวแพ้ ตักลูกคอกผมยอมครับ ก่อนไงไปตีปลาช่อนกับพวกน้องๆที่บ้านอ่ะแม่งใครแพ้ต้องแก้ผ้าโดดน้ำอ่ะได้มาตัวเดียว เรียบร้อยครับ ผมก็ตัดลูกคอกแม่งเลยอย่างเงี้ยชมเนี่ยอะไร กัดเป็นเหยื่อตัวเดิมนะครับเนี่ย ยังไม่ได้รีวิวเลยไปครับหาตัวต่อไปกันปลาหมอเหรอพี่ ใช่ไหม อาการเหมือนมีคนมาปักข้างหลังเนี่ยแรงอ่ะโหนี่ถ้าน้าตีตั้งแต่เช้านะงามไส้ผมบอกได้คำเดียว ผมไม่รู้ผมนึกว่าเขาแยกกันชัดเจนไง แยกบ่อแยกอะไรกันชัดเจนอะ นี่ไปยันตะลิงไงปลาหมอดู แหมปลากุเลาบ่อนี้มันสุดยอดจริงเลย ตึ๊กไปก็ทีลากวิ่ง เฮ้ยมึง เอากุเลาไปต่อยอดได้ไหมอ่ะ ได้นะเดี๋ยวตามตาห้อยแม่งก็น่าตูด โอ้ เดี๋ยวกันก็ดูหมายกูนะ แหมวัยรุ่นอเมริกามันห้าวจริงเลยกุเลาอีกแล้วฮะ โดนอีกแล้วฮะ โอ้โหล่วงปลาพวงครับปลาพวง มาพวงนะโอ้โหถ้ากินอย่างเงี้ยตอนเย็นตัวใหญ่ๆนะ ขี้เกียจตามหมอแล้ว เย็นๆมันจะกัดนะตัวใหญ่
หมอประตูเป็นไงไม่รู้เนี่ยมันตั้ง อื้อหือเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวคือฝนคือเราแห้งกลับบ้านอ้วกเดี๋ยวเถอะไม่ขึ้นเลยเหรอรอดไม่รอดนะรอดซ้ายครับเดินเลยเป็นหมาทำเลยแต่มันกินตลอดนะต้องแบบนี้กินดีอ่ะใช่ใช่ โอ้โหกระแทกตึ้งเลย แต่กินเดี๋ยวเลย